ที่พักเลยน้องด้วยวันอื่นไม่เคยเป็นอย่างนี้ก็ไม่แน่ใจที่มันไปไม่รู้ว่าน้องจะฉันนั้นมีเหงื่อหรือว่าฉันนั้นละลายอยู่ในเนื้ออยากจะอยู่ได้ไงฉันไม่ไหวแล้วมันฝืนจะย้อนให้เราเล่าความเธอ